ทำไมพี่เก๋สวยจังครับโอ้โหพี่เก๋มีทำศัลยกรรมหรือฉีดนู่นฉีดนี่ไหมคะคนถามต้องมีปัญหาเรื่องความรักแน่เลยถ้าสมมติแฟนเตี้ยกว่ามีวิธีอย่างไรให้แฟนที่มั่นใจตอนยืนหรือเดินด้วยกันครับเธอไม่ต้องไปหาส้นสูงอะไรมาใส่ฉีดซิโนแวค2 เข็มหรือยังคะรีวิวหน่อยโอ้โหปัจจุบันนี้ผ่านมาก็ยังพูดประโยคเดิมตอนเขาไปเรียกมาทำงานนัดนี้พี่นั้นน่ะปฏิเสธได้นะคะบางทีเนี่ยมันต้องมีกฎหมายไปสู้กันว่าเป็นเจ้าของภาษาอะไรเอาง่ายๆเลยมนุษยธรรมสวัสดีค่ะชาวโชลดาชาแนลค่ะใครที่อยู่บ้านเนี่ยช่วงนี้เก๋เชื่อนะคะดูสิแย่งซีนแม่เฉยเลยดูลูกชายเก๋ก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะเก๋ก็ stay home นะคะช่วงนี้ก็หลายๆคนทราบกันอยู่แล้วว่ากักตัวแบบว่าช่วยคุณหมอนะคะช่วยด่านหน้าทุกๆคนก็อยู่บ้านกันนะคะก็แน่นอนเก๋ก็พยายามจะคิดคอนเทนต์อะไรก็ตามที่แบบเอาใจชาวโชลดาชาแนลแล้วก็แบบอยากจะมีส่วนร่วมกับผู้คนแล้วก็อยากจะเป็นส่วนเล็กๆนะคะให้คลายความเครียดมีความสนุกสนานมีเรื่องบันเทิงบ้างนะคะวันนี้ค่ะครั้งแรกของเก๋เลยเมื่อกี้เก๋โพสอันนี้ไปเห็นไหมคะอันนี้นะไม่เคยเลยเป็นคนบอกว่าไม่คิดว่าจะมีคนมาตอบซึ่งเก๋ดีใจมากๆเก๋ถามไปค่ะว่าพี่ปอมคะพี่ปอมอย่าบังกล้องแม่ลูกปอมออกทีวีนิดนึงออกทีวีนิดนึงลูกนี่จะปอมนะคะดูนะนี่คือไปเล่นดินมาไปดูมีคำถามอะไรกันบ้างเก๋จะไล่อันทีละอันเลยนะคะอันไหนที่ซ้ำเก๋จะไม่อ่านนะคะพี่เข้าวงการตอนอายุเท่าไหร่คะเข้าวงการตอนอายุ18จะ19ค่ะจบม.6 ตอนนั้นถ่ายโฆษณาครั้งแรกก็โฆษณาแจ้งเกิดพี่เก๋ก็คือโฆษณามิสทีค่ะต้องย้อนกลับไปดูรีแอคชั่นนั้นนะคะช่วงแรกๆของการเข้าวงการเล่าวีรกรรมวัยเรียนโอ้โหคือเก๋เนี่ยเด็กๆอยากจะบอกว่าเห็นอย่างเงี้ยซ่านะคะพี่เก๋เรียนคอนแวนต์มาก่อนนะคะในโรงเรียนเซนต์ฟรังซิสเซเวียคอนแวนต์มีคุณแม่ชีเป็นคุณครูสอนนะคุณพ่อคุณแม่อยากให้เป็นกุลสตรีค่ะเรียนไปเรียนมาถึงป.6 ปั๊บนิ่มเกินไปเรียบร้อยมากคุณพ่อคุณแม่คิดว่าโตมาไม่ทันคนแน่เลยอะไรก็ไม่ได้แน่เลยก็เลยย้ายโรงเรียนมาอยู่โรงเรียนสตรีวิทยาโอ้โหพอแตะโรงเรียนปั๊บมีเพื่อนมากมายเท่านั้นแหละค่ะแกล้งเพื่อนแกล้งคุณครูโดดเรียนทำเยอะมากเก๋มีอุดมการณ์ในใจนี่คือเก๋บอกตัวเองเลยว่าเราต้องเรียนหนังสือดีคือต่อให้เกเรขนาดไหนเนี่ยโรงเรียนเขาจะได้ไม่ไล่เราออกเพราะว่าเรายังมีข้อเรียนข้อดี1 ข้อเพราะฉะนั้นเนี่ยซ่าชนขนาดไหนการเรียนเก่งเนี่ยจะต้องไม่ตกเลยแต่ว่าไอ้ที่เก๋ซ่าหรือเก๋แกล้งครูไว้ขอบอกเลยนะคะวันมุทิตาจิตวันจบการศึกษาเก๋ก็ไปขออโหสิกรรมและขออภัยคุณครูทุกคนนะคะที่ล่วงเกินเดี๋ยวเราวัยขนองเนาะมุมลับๆของพี่เก๋ที่คนไม่ค่อยรู้ค่าไม่ค่อยรู้เก๋เพิ่งรู้ตัวเองนะคะคือคนใกล้ตัวเพิ่งบอกพี่เทรนเนอร์ที่ดูแลเก๋พี่นอมเขาบอกว่าเขาดูเก๋จากในโซเชียลในทีวีเนี่ยเขาบอกว่าพี่เก๋ดูเป็นคนอะไรก็ได้แบบเฉยๆข้ามๆแบบไม่ใส่ใจอะไรเงี้ยคือนักเลงหน่อยเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นคนแบบเซนซิทีฟมากอ่อนไหวเคยไหมแบบไม่ได้ตั้งใจบางทีเราเดินเข้าห้างหรือเราแบบอะไรเงี้ยนี่เพิ่งเกิดขึ้นไม่นานนี้ไปซูเปอร์กันมาเขาตรวจวัดไข้เสร็จเขาก้มขอบคุณเก๋เก๋ก็บ่นคุยอยู่เพราะว่าทำไมทีนี้ไม่ขอบคุณก็ใช่วิ่งกลับไปพี่เมื่อกี้ขอบคุณนะคะอะไรเงี้ยแบบเป็นคนขี้แคร์ค่ะพี่เก๋มีแรงบันดาลใจเรื่องหน้าที่การงานอย่างไรบ้างครับตั้งแต่เด็กจนโตเลยนะคะคือตั้งแต่พี่คิดว่าพี่ต้องทำงานเนี่ยนะคะพี่ก็บอกตัวเองเลยว่าเวลาเป็นสิ่งมีค่าเพราะฉะนั้นทำดีที่สุดในทุกๆวันนะคะพี่เก๋ทำดีที่สุดในทุกๆวันในทุกๆเรื่องจริงเต็มที่มากๆก็คือบางอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่สำเร็จนะคะแต่ว่าถ้าเราได้ทำเต็มที่แล้วเนี่ยเราก็จะภูมิใจพี่เก๋ชอบทานอะไรคะรีวิวอาหารที่ชอบค่ะโอ้โหถ้าเก๋บอกทุกคนต้องหัวเราะเชื่อไหมคะเก๋เป็นคนชอบกินอาหารเส้นมากเส้นทุกอย่างก๋วยเตี๋ยวชอบกินบะหมี่ลูกชิ้นปลามากเราระวังคือก๋วยเตี๋ยวเรือเส้นเล็กต้มยำน้ำตกหมูอะไรเงี้ยชอบหมดเลยเป็นคนชอบอาหารประเภทเส้นมากสปาเกตตี้อะไรเงี้ยก็ชอบผัดซีอิ๊วเส้นหมี่ราดหน้าอะไรเงี้ยแต่ว่าบะหมี่ลูกชิ้นปลานี่เป็นอันดับต้นๆเลยที่เก๋ชอบนะคะวิธีดูแลตัวเองครับทำไมมีแต่ผู้ชายมาถามวิธีดูแลตัวเองครับผิวหุ่นผมโอ้โหเก๋ไม่ได้ตอบให้มันสวยนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยทำมาสารพัดมากๆจะเป็นแบบวิทยาศาสตร์เลเซอร์เข้าคอร์สเข้าสปาทำคลินิกอะไรก็ทำทุกอย่างแล้วเลยแต่ว่าจะบอกว่าเกือบ2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่มีโควิดมาเนี่ยแบบชีวิตเรามันก็เปลี่ยนไปทุกอย่างง่ายๆมันเริ่มจากเบสิกแต่ก่อนอย่ารู้นะคะเราพูดบ่อยๆเลยกินน้ำเยอะๆออกกำลังกายเก๋ก็รู้สึกเก๋ก็พูดเป็นตำราแบบออกกำลังกายทีละ3 วันหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เอาจริงๆตั้งแต่โควิดมาเนี่ยเก๋ออกกำลังกายทุกวันละ30 นาที3 เดือนแรกนี่ทรมานมากเลยรู้สึกว่าเก๋ก็ทำไปก่อนเพราะว่ารู้สึกว่าตอนนั้นเนี่ยเราไม่มีงานทำเราว่างอยู่บ้านเนี่ยมันก็เครียดมันฟุ้งซ่านก็เลยเหมือนพยายามจะหากิจกรรมอะไรทำพอออกกำลังกายเสร็จถึงจุดนึงเนี่ยเหมือนเก๋คิดเองหรือเปล่าไม่รู้แต่ตัวเก๋เองสับเก๋ทำมันเวิร์กมากคือเก๋เนี่ยดู YouTube มีเทรนเนอร์คนโปรดนะคะทั้งแบบคนไทยนะคะก็น้องดูน้องเบเบ้บ้างดูคนฮ่องกงดูเอมี่หว่องบ้างนะคะเต้นแอโรบิกของเก๋ไปเรื่อยก็ขำๆกันเลยถ้าเกิดไปดูในแฮชแท็กIG เก๋นะชื่อชลดาเฮลตี้เดี๋ยวออกกำลังกายเดี๋ยวยกเวทเนี่ยวันนี้พอหยุดออกกำลังกายแล้วมันก็ยังเผาผลาญอยู่เลยมันก็เราตอนนี้กินอะไรเข้าไปมันก็เบิร์นออกมาหมดเลยไม่ได้ท้องเสียด้วยนะคะแต่ว่าเหมือนกับร่างกายมันเหมือนแบบร่างกายมันฉลาดนี่ไม่เหมาะไม่ประโยชน์เอาออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยคือการกินนะคะคือนี่คือการดูแลผิวพรรณของเก๋
ผมเนี่ยเก๋มาร์กทุกอย่างเลยอะคืออะไรในท้องตลาดที่เขาว่าดีก็คือปกติตอนเนี้ยเก๋ไม่ได้ใช้ครีมนวดผมมาสักพักนะคะใช้ที่มาร์กผมแทนครีมนวดผมเลยแต่ใช้ในปริมาณน้อยๆแบบเหรียญ10 บาทบีกับน้ำแล้วก็หมักไว้นะคะก็คือสระผมก่อนเก๋สระผมเองทุกวันเลยนะคะสระผมแล้วก็มาร์กผมปลายผมแล้วเก็บไว้แล้วก็ม้วนผมตอนอาบน้ำอย่างเงี้ยมวยไว้ก่อนแล้วก็อาบน้ำถูสบู่แล้วหมักผมแบบหมักผมไม่ได้ตัวมาแบบนาที2 นาทีระหว่างที่เราถูสบู่นะคะแล้วก็ล้างน้ำออกแล้วก็มีวิตามินอาหารเสริมตามท้องตลาดบ้างคือแบบเสิร์ชตลอดอย่างตอนนั้นเนี่ยมีคนเอามาให้กินแบบไบเบอรี่คอยเขากินไบเบอรี่คอยคือให้กินฟิชออยล์เขากินคือตอนนี้ความรู้ทุกอย่างมันเสิร์ชใน Google เพราะฉะนั้นเนี่ยเก๋ก็ไปเสิร์ชแล้วก็ดูเหมาะกับเราแต่ว่าการกินวิตามินเนี่ยก็ต้องดูตัวเองด้วยนะคะแบบอย่างเก๋เนี่ยให้เวลาตัวเองเนี่ย1 สัปดาห์ลอง1 อย่าง1 สัปดาห์แล้วดูร่างกายเราคือไม่ได้ลองทุกอย่างนะเดี๋ยวตอบไม่ได้ว่าต้องการอะไรเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นวิธีดูแลตัวเองของเก๋นะคะในช่วงโควิดแบบนี้ด้วยทำไมพี่เก๋สวยจังคะโอ้โหจะตอบว่ายังไงดีกินน้ำพริกสิคะรู้อายุเลยขอบคุณนะคะก็ใครทำอะไรเขาดีแล้วว่าดีพี่เก๋ก็ทำหมดเลยลูกก็เลยทำทุกอย่างพี่เก๋มีทำศัลยกรรมหรือฉีดนู่นฉีดนี่ไหมคะชอบตั้งแต่สมัยแรกๆแล้วโอ้โหบอกแล้วไม่มีการปิดนะคะก็ทำนั่นทำนี่นิดมาตลอดนะคะเลเซอร์นี่ไม่ต้องพูดเลยแบบว่าคลินิกเลเซอร์ตอนที่แบบลูกๆเก๋คลินิกความสวยความงามยังเปิดอยู่เนี่ยก็เข้ากันเป็นว่าเล่นเลยค่ะเลเซอร์เนี่ยเดือนละครั้งได้เลยโบท็อกฟิลเลอร์เนี่ยตามสมควรบ้างเติมตรงนี้นิดเติมตรงนี้หน่อยทำตามสมควรแต่ว่าเก๋ก็อยากจะให้มันดูใกล้เคียงธรรมชาติที่สุดนะคะโอ้โหอันนี้คนถามก็มีปัญหาเรื่องความรักแน่เลยแยกเป็น2 คำถามก่อนนะคะอันแรกเนี่ยวิธีทำให้ตัวเองมีคุณค่าพอเก๋จะบอกว่าอันเนี้ยมันคือเจ๋งที่สุดเราเลยคือคนเราเนี่ยถ้าเกิดจะแบบให้ใครมารักหรือมาชอบเราอะคือเราต้องรักและชอบตัวเองมากๆก่อนคือเราต้องมีความสุขในสิ่งที่เราเป็นนะคะแต่ถ้าเราคิดว่าเราทำดีที่สุดแล้วเนี่ยแล้วเขาไม่ได้หันกลับมามองไม่ต้องไม่สนใจนะว่าเขาก็ไม่ได้มีคุณค่าพอที่จะได้ของดีๆหรือคนดีๆแบบเราเหมือนกันเอาแค่นี้เลยอย่าไปเสียเวลาตามหาทำอะไรดีๆให้คนที่เขาไม่มีทางชอบเราหรือเขายังไม่ได้ชอบเราให้เขามาชอบเราเพราะสุดท้ายที่สุดแล้วถ้าเราทำอะไรพยายามเพื่อให้เขาคนนั้นชอบเราเนี่ยมันก็ไม่ใช่ตัวเราจริงๆรักตัวเองมากๆอันนี้ดีที่สุดเลยค่ะพี่เก๋ผิวดีมากเลยโอ้โหอยากรู้ว่าสกินแคร์รูทีนตอนเช้าก่อนนอนเป็นยังไงบ้างคะเก๋10 กระปุกค่ะยังคงเก๋10 กระปุกอยู่แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยก็อินมากแต่ดูการ์ตูนเรื่องลาฟกระต่ายนะคะอันนี้เขาไม่ได้จ้างนะคะตอนนี้เก๋ก็เลยแบบใช้เครื่องสำอางที่แบบ against animal taste ใช้โทนเนอร์โทนิกอะไรเงี้ยที่แบบเนี่ยตอนนี้ใช้โทนเนอร์เนี่ยเพราะช่วงนี้เราใส่แมสตลอดเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้ทาแป้งก็จะเห็นเป็นแบบเป็นผื่นก็จะใช้โทนเนอร์เนี่ยของ Body Shop เพราะว่าตอนนี้เขาแบบไม่มีการทดลองในสัตว์เลยใช้กรีนทีนะคะโปะก่อนแล้วก็ตามด้วยเซรั่มเซตของเขาแล้วก็ใช้มอยส์เจอร์อีกอันนึงที่แบบว่า drop of use ของเขาอะไรเงี้ย drop of use นะคะคือแบบทำให้อ่อนไหวอยู่เสมอก็พยายามใช้เครื่องสำอางที่แบบสวยด้วยแล้วก็ไม่ได้เบียดเบียนชีวิตสัตว์ด้วยคือต่อให้ทุกคนบอกว่าเราทำคนทดลองในลิมิตที่เหมาะสมแต่ก็ยังไม่รู้ว่าเพราะฉะนั้นก็ล้างหน้าทาเขาเรียกว่าภาษาเขาเรียกโทนเนอร์หรือเหมือนน้ำตกนะแล้วแต่ยี่ห้อแล้วก็ทาซีรั่มแล้วก็มอยเจอร์ก่อนนอนก็คือวันไหนที่รู้สึกว่าวันนี้แบบเหงื่อออกเยอะมากเลยแบบสกปรกมากบางทีก็สครับหน้าเสร็จปั๊บก็ใช้แบบ sleeping mask ก็คือแล้วแต่ยี่ห้อว่าใครถูกอะไรนะก็ sleeping mask ไปเลยหรือไม่ก็ใช้แบบพวกเวชสำอางที่แบบมีความเข้มข้นที่มันมีความเป็นบาล์มนิดนึงตื่นเช้ามาก็โทนเนอร์เซรั่มอิโมชั่นแล้วก็ครีมกันแดดออกจากบ้านนี่ก็เป็นรูทีนของสกินแคร์เก๋พี่เก๋เป็นคนตัวสูงถ้าสมมติแฟนเตี้ยกว่ามีวิธีอย่างไรให้แฟนที่มั่นใจตอนยืนหรือเดินด้วยกันครับเก๋ไม่เคยมีแฟนตัวเล็กกว่าเก๋นะคะเคยมีแต่สูงเท่ากันช่วงที่เป็นแฟนกันเนี่ยก็พยายามไม่ใส่ส้นสูงแต่อันนี้ไม่อยู่ที่เราแล้วแหละมันอยู่ที่ความมั่นใจของแฟนแล้วเก๋ก็จะบอกผู้ชายของเก๋ว่าเธอไม่ต้องกลัวเลยนะถึงเธอจะตัวเท่าเราอะแต่เราก็รักเธอที่สุดอยู่แล้วเธอไม่ต้องกังวลเธอไม่ต้องไปหาส้นสูงอะไรมาใส่เก๋ก็จะสร้างความมั่นใจให้กับผู้ชายคนนั้นของเก๋นะคะความรักความดีความน่ารักค่ะมันจะให้เรามองข้ามตรงนี้ไปเลยตั้งแต่ตอนเราคุยกันเราต้องรู้อยู่แล้วอะแล้วว่าเลือกมาเป็นแฟนเนี่ยคุณสบายใจได้เลยว่าเราเลือกคุณแล้วเพราะฉะนั้นสูงเตี้ยไม่สำคัญค่ะถ้าไม่ใช่พี่เก๋ในทุกวันนี้โอ้โหคิดว่าตัวเองจะไปทำอะไรเชื่อไหมคะนี่ชอบก๋วยเตี๋ยวมากแต่เด็กตอนเด็กๆอาชีพอีกหนึ่งที่แกอยากเป็นนะเธอถ้าทำงานเล่นๆอะไรเงี้ยเชื่อว่าแกอยากเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวแหละเคยอยากเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวทำอาหารอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าสุดท้ายพอโตมาเนี่ยเป็นคนทำอาหารแบบกินได้คนเดียวอ่ะไม่อยากจะเข้าข้างว่าผู้อื่นกินได้คือทำอาหารได้นะคะเก๋ทำอาหารได้ย้ำเก๋ทำอาหารได้แต่ไม่รู้ทุกคนจะกินได้หรือเปล่าก็คิดว่าคงจะเป็นเจ้าของร้านอาหารเล็กๆอะไรเงี้ยค่ะหรือไม่ก็มีคาเฟ่แบบฟาร์มผักออร์แกนิกนี่คิดได้ในตอนเด็กๆเลยนะที่แบบปลูกผักในน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าไม่ใช่คนในวงการบันเทิงคงไปทำอาชีพแบบนั้นถ้าวันนี้วัย35เราคิดว่าเราสามารถอยู่คนเดียวได้โดยไม่ต้องแต่งงานพอเราอายุ45ความคิดจะเปลี่ยนไปไหมครับอันนี้เป็นความคิดส่วนบุคคลของเก๋นะคะความคิดคนเราเนี่ยมันเปลี่ยนตามช่วงอายุช่วงวัยจริงๆอย่างเก๋เองเนี่ยเก๋ก็เปลี่ยนตลอดอย่างเมื่อไม่นานมาเนี้ยเก๋ก็เพิ่งจะคิดเองว่าเก๋อยากจะลองมีลูกดีไหมลองทำแบบวิทยาศาสตร์ลองให้โอกาสตัวเองไหม
ซึ่งก่อนอันนี้เก๋ไม่เคยคิดจะมีลูกเลยนะคะแต่ว่าฟังครอบครัวฟังทุกคนพูดแบบเราควรจะมีทายาทไหมคือความคิดมันจะเปลี่ยนเรื่อยๆแต่สุดท้ายที่สุดเนี่ยเราต้องถามตัวเองว่าเราตกผลึกกับตัวเองต้องถามก่อนว่าเราสามารถอยู่คนเดียวได้จริงๆไหมซึ่งจริงๆเก๋เชื่อว่ามีหลายคนอยู่ได้นะคะเพื่อนเก๋หลายคนเนี่ยก็ครองตัวเป็นโสดเพราะว่าเขามีเพื่อนเขามีคนในครอบครัวเขามีเพื่อนแบบเก๋เขามีคนสนิทเขามีคนในครอบครัวเขาอยู่คนเดียวได้ทีนี้หมายถึงว่าไม่มีแฟนเลยถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าความรักจากคนรอบข้างจากเพื่อนเราครอบครัวเราเนี่ยมันโอเคไหมถ้ามันโอเคเนี่ยคุณก็สามารถอยู่ได้ถามว่า45จะเปลี่ยนไหมอันนี้เป็นแอบเป็นเรื่องของอนาคตนิดนึงเก๋อาจจะไม่สามารถทำนายได้เก๋เชื่อนะคนเราเนี่ยความคิดอะค่ะมันเปลี่ยนทุกๆปีทุกๆช่วงอายุแต่ถ้าพื้นฐานจิตใจคุณมีความแน่วแน่แล้วคุณคิดว่าจุดที่คุณอยู่แล้วคุณมีความสุขแล้วเนี่ยเก๋ว่าอันนี้ขึ้นอยู่กับคุณเลยไม่ต้องกังวลถึงการเปลี่ยนแปลงนะคะเพราะทุกการเปลี่ยนแปลงเนี่ยไม่ใช่เรื่องไม่ดีบางทีทุกการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมักจะมีเรื่องดีๆเสมอค่ะต่อจากคำถามที่แล้วน่ารักมากเลยคนนี้มองหาคู่ชีวิตตอนอายุ35กับ45จะต่างกันไหมครับความคิดที่คนนี้คือคนที่ใช่จะต่างกันไหมสำหรับเก๋นะคะเก๋นี่เป็นคนแน่วแน่มากเก๋ไม่เคยต่างเอางี้เราตั้งแต่เก๋เป็นสาวเริ่มมีความรักเนี่ยเก๋รู้จักเพื่อนผู้ชายคนแรกเนี่ยตอนอายุประมาณ19เนี่ยเชื่อไหมคะอุดมการณ์ของผู้ชายของเก๋หรือว่าคนที่จะไปเป็นคู่ชีวิตของเก๋เนี่ยไม่เคยเปลี่ยนเลยคือไม่มีสเปครอสปาร์กอย่างเดียวสเปคคนเราเนี่ยบางคนก็เปลี่ยนนะคะอย่างบางคนบอกว่าชอบคนใจดีจังเลยโตมาผู้หญิงบางคนบอกอุ้ยผู้ชายใจดีน่าเบื่อจังเลยชอบคนแบบแบดบอยหน่อยๆแต่ว่าวันที่เก๋มีความรักเก๋รักเขาที่สุดในโมเมนต์หรือในช่วงขณะนั้นจริงๆเก๋คบใครแล้วเก๋ก็รักคนนั้นแล้วเขาคือคนที่ใช่ของเก๋ณเวลานั้นจริงๆแต่เวลาเปลี่ยนไปเราไม่ได้เราไปต่อกันไม่ได้เรามีคนใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยคนต่อไปคนใหม่ที่เรามาเจอเขาก็คือคนที่ใช่ในเวลานั้นๆเพราะฉะนั้นมันแล้วแต่คนเลยอะค่ะคือสเปคเปลี่ยนไหมต้องถามคุณเองเลยว่าต่างหรือเปล่าแต่ของเก๋ไม่เคยต่างเลยค่ะข้ามอีกคำถามหนึ่งอีกมุมหนึ่งมีเคสไหนของ The Voice Foundation ที่ยากๆและหนักใจที่สุดไหมคะเคสที่หนักใจที่สุดของเก๋เนี่ยคือคนทำร้ายสัตว์เจ้าของทำร้ายสัตว์เลี้ยงตัวเองว่านอกจากการจะช่วยชีวิตสัตว์นั้นๆขึ้นมาให้รอดแล้วเนี่ยเก๋ต้องมาทนุบำรุงจิตใจไม่พอต้องมีเรื่องกฎหมายต้องขึ้นศาลแจ้งความเข้าโรงพักอีกเพราะว่าเจ้าของทำร้ายสัตว์คือมันจะกฎหมายบางทีมันยังไม่ชัดเจนบ้านเรามันยังไม่ครอบคลุมนะคะคือบางทีเนี่ยมันต้องมีกฎหมายไปสู้กันว่าเป็นเจ้าของภาษาอะไรทำไมทำแบบนี้หรือบางคนต้องเถียงกันเรื่องสวัสดิภาพสัตว์คนบอกว่าก็มันอยู่แบบนี้มันตากแดดตากฝนไม่เป็นไรมันอยู่ได้ผูกไว้กับคอมเพรสเซอร์แอร์หลังบ้านเนี้ยมันอยู่ได้ตากแดดตากฝนแล้วก็เอาข้าวไปวางไว้ทุกคนบอกก็ให้อาหารมัน2 มื้อเอาง่ายๆเลยมนุษยธรรมฉันเคสแบบนี้จะหนักใจมากที่สุดก็คือทะเลาะกับสัตว์เลี้ยงที่มีเจ้าของแล้วก็ดูแลสัตว์ไม่ดีค่ะจุดเริ่มต้นของมูลนิธิ The Voice เสียงจากเราเริ่มต้นตอนน้ำท่วมปี2554ค่ะคือช่วยคนไปช่วยคนมาก็ไปเจอสัตว์เลี้ยงตกค้างตามบ้านค่ะเฮ้ยคนไทยมีคนมูลนิธิช่วยเหลือสัตว์น้อยมากเลยงั้นเก๋ขอเป็นหนึ่งในกระบอกเสียงให้สัตว์ละกันนั่นแหละค่ะก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของมูลนิธิ The Voice เสียงจากเราค่ะฉีดซิโนแวค2 เข็มหรือยังคะรีวิวหน่อยฉีดไปแล้วค่ะก็เก๋เนี่ยบ้านที่เก๋พักอาศัยปัจจุบันนะคะคือคอนโดเนี่ยอยู่แถวเขตปทุมวันแล้วตอนนั้นเนี่ยมันเป็นพื้นที่สีแดงยุคนั้นที่มันแบบยุคนั้นตอนนั้นที่มันมีแบบชุมชนทุกอย่างที่เป็นสีแดงหมดเลยใช่ไหมคะเขาก็เลยมีการฉีดวัคซีนแบบเรียกว่าฉีดวัคซีนเชิงลุกฉีดเข็มแรกวันที่10 เมษายนและฉีดเข็มที่2เนี่ยเขานัดอีกครั้งเนี่ยคือวันที่30 พฤษภาคมฉีดครบ2 เข็มแล้วค่ะคือไม่รู้เก๋ภูมิไม่ขึ้นหรืออะไรนะคะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยอะแค่ปวดแขนตรงที่ฉีดนิดหน่อยเองแต่ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรไม่มีไข้ไม่ปวดตัวไม่มีอะไรเลยโอ้โหได้นะคะเก๋ไม่ติดเลยคุณปุยใจเก๋เนี่ยแต่ไหนแต่ไรมาแล้วเลยนะคะยุคไหนเลยเนี่ยคือเก๋รู้สึกว่าเก๋ต่อต้านความไม่ซื่อสัตย์ต่อต้านการคอร์รัปชันทุกรูปแบบปัจจุบันนี้ผ่านมาก็ยังพูดประโยคเดิมแล้วเก๋ไม่ชอบการทำงานที่แบบอย่างเก๋เองเนี่ยเคยมีโอกาสเข้าไปมีส่วนร่วมในรัฐบาลหลายสมัยเหมือนกันนะคะ2-3 ครั้งเพราะว่าเราทำเรื่องกฎหมายเรื่องสัตว์เก๋รู้สึกว่าใครๆก็ชอบว่าไม่เป็นหรอกพี่เก๋อดทนนิดนึงโหลราชการเขาเป็นอย่างนี้แหละเก๋รู้สึกว่าอะไรที่มันไม่ดีอ่ะแล้วทำไมต้องทำตามกันมาทำไมอะไรไม่ดีไม่ปรับปรุงแล้วทำไมคนที่มีหน้าที่ของตัวเองไม่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดแล้วก็ทำในส่วนที่สำคัญที่สุดที่ตัวเองทำได้หรือถ้าใครขอโทษนะคะไม่ถนัดเนี้ยตอนเขาไปเรียกมาทำงานนัดเนี้ยที่นั้นน่ะปฏิเสธได้นะคะว่าเราไม่ถนัดเราไม่เหมาะทำงานกระทรวงนี้ไม่เหมาะทำงานสาขานี้มุมมองทางการเมืองปัญหาเชิงโครงสร้างสังคมรัฐบาลตอนนี้รู้สึกอะไรบ้างครับคิดจะแสดงออกอะไรไหมจริงๆเก๋ตอบไปบ้างแล้วนะคะการแสดงออกของเก๋เนี่ยตอนนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเก๋ไม่อยากจะออกมาพูดออกมาว่าแต่เก๋รู้สึกว่าทุกคนออกมาพูดออกมาว่ากันแล้วเก๋มีเพื่อนนะคะซึ่งเขาทำทุกอย่างเต็มที่เพื่อสังคมมากก็คือเพจเราต้องรอดคุณแดงแง่หน้าที่แบบหลายๆคนพูดโดนใจเก๋ก็ไปกดคลิกกดไลค์อย่างวีเจจ่าอย่างเงี้ยค่ะเก๋ก็ไปกดคลิกกดไลค์เขานะคะว่าเขาพูดดีจังเลยวิธีการแก้ปัญหาแบบนี้น้องน้ำชาที่เขาโพสต์ออกมาน่าเสียดายจังเลยอะไรเงี้ยเก๋ก็เห็นด้วยนะคะก็คือไปซัพพอร์ตก็คือไปสนับสนุนเขาอะไรที่เก๋ทำได้ตอนนี้เนี่ยมันมีภาวะเร่งด่วนของชีวิตเก๋ไปช่วยเพื่อนนะคะไปช่วยน้องเนี่ยประสานหาเตียง
เป็นโอเปอเรเตอร์กลางเป็นแอดมินให้คอยประสานเรื่องอาหารเรื่องยาเนี้ยส่งอาหารส่งยาให้นี่คงจะเป็นการแสดงออกทางด้านการเมืองที่เก๋อยากจะช่วยคนไทยในยามวิกฤตแบบนี้ได้มากที่สุดค่ะในขณะนี้คำถามที่โดนใจที่สุดเลยช่วงสถานการณ์แบบนี้ถ้าขอพรได้1 ข้อจะขออะไรเก๋ขอให้โรคนี้คิดวัคซีนได้เร็วที่สุดแล้วก็ผลักดันให้โควิดของทั้งโลกใบนี้หายไปค่ะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยขอให้คนไทยปลอดภัยแล้วก็ขอให้ระบบสาธารณสุขบ้านเราเนี่ยไหลลื่นดูแลผู้ป่วยคนเจ็บไข้ได้ดีที่สุดแล้วก็เป็นกำลังใจให้คุณหมอและพยาบาลทุกคนค่ะน้องเสกแฟตนะคะเมื่อไหร่จะมีมีตติ้งแฟนคลับอีกครับเมื่อไหร่จะมีมีตติ้งแฟนคลับอีกครับที่สัญญาเลยนี่ไม่ได้แกล้งเอาใจนะหมดโควิดพี่จะนัดเจอพวกเราอีกนะคะก็มาร่วมเล่นเกมกับเราอีกนะคะกับอันนี้เป็นฝรั่งนั่นเลยค่ะ How do you meet your husband actually is I just call it destiny so I'm gonna tell you that very briefly about my love story I met my husband from some event his company hired me like to become an MC for the party so that's the beginning how we meet and that is the beginning of how we build our relation to become husband and wife today และนี่แหละค่ะ Q&A ของเก๋ก็เป็นคอนเทนต์สั้นๆที่เก๋ทำถึงทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนมากที่แบบมาพูดคุยกับเราดูแล้วเนี่ยติชมคอมเมนต์ไว้ได้นะคะอะไรที่ทำแล้วหรือบางทีพูดอะไรไปแล้วเนี่ยไม่ถูกใจเนี่ยขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะคะก็หลายๆอย่างนี่ก็อยากแสดงออกในส่วนที่เก๋สามารถทำได้แต่ว่าเก๋ก็มีเป็นคนมีรวมการในใจนะคะเพราะฉะนั้นที่การแสดงของเก๋เนี่ยอยากจะอยู่ภายใต้ความสร้างสรรค์แล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคนเราติดได้เราวิจารณ์ได้แต่ต้องช่วยก็หาวิธีการแก้ไขด้วยนะคะก็สิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้ค่ะกับ Q&A ของเก๋ครั้งแรกของเก๋ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้กับชลดา Channel ด้วยนะคะขอบคุณค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่า Subscribe นะคะกับเก๋อแก่ที่ชลดา Channel นะคะ